พวกตะการสีขาวๆมันคล้ายๆเป็นคราบหินปูนนะครับนี่นะครับเห็นไหมนิ้วผมมันเป็นสีขาวเลยนะผมแนะนำให้เอาหัวฉีดปั๊มเนี่ยแช่ในน้ำส้มสายชูนะครับให้น้ำส้มสายชูเนี่ยกัดกร่อนพวกหินปูนมันจะทำให้พวกคราบหินปูนเนี่ยออกง่ายขึ้นนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเช็คตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอตรงนี้ก็คือมันฉีดน้ำได้น้อยนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับมันก็ฉีดไม่ได้เลยนะครับน้ำมันจะไม่ไหลเลยนะครับซึ่งผมเช็คไฟแล้วไฟก็เข้าเครื่องปั๊มก็ทำงานอยู่นะครับแต่ตัวไมค์ตัวเนี้ยตัวเกจแรงดันเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับมันอยู่ศูนย์อย่างนี้นะครับผมลองเปิดให้ทุกท่านดูนะเนี่ยทุกท่านสังเกตนะครับว่าตัวไม้เนี่ยแรงดันไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวขอปิดก่อนนะเนี่ยสังเกตว่าตัวแรงดันเนี่ยตัวไม้มันไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดน้ำก็ไม่ออกนะครับเราจะเช็คดูว่ามีพวกเศษตะกอนอะไรติดอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็หาประแจหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อจะมาเปิดเขาเรียกว่าวาล์วก็เรียกไม่ถูกนะครับตรงนี้นะเราแกะออกมาเพื่อเราจะทำความสะอาดพวกตัวกรองพวกวาล์วข้างในนี้นะครับนี่นะครับเราก็แกะพวกนี้ออกมาได้นะเหมือนมันจะมีคราบตะกอนที่มาจากน้ำประปานะมันติดอยู่นะเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดนะครับข้างในนี้ก็จะมีตัววาล์วตัวนี้อยู่ด้วยนะเนี่ยเราดึงออกมาครับเป็นอย่างนี้นะมีสามชิ้นนะครับเราต้องทำความสะอาดครับนี่ครับสำหรับใครนะครับที่ถอดตัวนี้แล้วก็ถอดตัวข้างๆนี้นะครับถอดออกมาล้างแล้วมันยังฉีดน้ำไม่ได้นะครับให้เราถอดตัวนี้ออกนะครับวิธีถอดคือเราก็หาอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยหรือตะปูนะอย่างนี้นะครับแล้วก็เคาะเข้าไปนะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นสลักเราก็จะนี่ครับเราทำแบบนี้ครับนี่นะครับมันก็จะเป็นสลักแบบนี้นะเราก็เอากล่องสีดำนี่นะออกมานะเนี่ยดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีพวกตะกานสีขาวๆนะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วเราก็เอามันออกมานะครับวิธีออกมาเนี่ยเราพยายามอย่าให้ตัวเนี่ยมันสึกมันเป็นรอยอะไรนะครับเราก็หาครีมหรืออะไรนะครับมันหนีบมันขึ้นมานะอย่างนี้ก็เป็นครับเราก็มาถอดตัวนี้ก่อนนะครับมีลูกปืนด้วยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับหรือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะดูคล้ายๆกันนะแล้วเราก็สามารถดึงตัวนี้ออกมาได้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับให้ทำการถอดวาล์วพวกนี้ออกให้หมดนะครับแล้วผมก็ดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วสังเกตว่าตรงนี้มันสีขาวๆคือมันเป็นพวกคราบหินปูนนะครับเยอะมากนะแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแต่แถวนี้มันจะมีพวกตะกรันสีขาวๆนะครับเหมือนเป็นพวกคราบหินปูนนะครับติดอยู่นะครับส่วนด้านในเนี่ยมีพวกตะกรันสีขาวๆเยอะมากนะครับแล้วก็บนเนี่ยพวกตะกรันสีขาวๆมันคล้ายๆเป็นคราบหินปูนนะครับเนี่ยสีขาวเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยผมก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเนี่ยเราลองแคะดูนะเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะเป็นคราบหินปูนนะครับมันเกิดจากน้ำที่เราใช้แล้วเนี่ยไม่ได้ล้างหรือมีน้ำขังอยู่ในนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมนิ้วผมมันเป็นสีขาวเลยนะทีนี้เราก็ล้างรูพวกนี้ให้หมดนะครับถ้าหลังจากที่ล้างแล้วมันยังใช้ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้เอาหัวฉีดปั๊มเนี่ยแช่ในน้ำส้มสายชูนะครับแช่ไว้ประมาณ30นาทีนะให้น้ำส้มสายชูเนี่ยกัดกร่อนพวกหินปูนออกนะครับมันจะทำให้พวกคราบหินปูนเนี่ยออกง่ายขึ้นนะครับหลังจากแช่แล้วก็ขัดแล้วก็ล้างคราบหินปูนออกหมดนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ
มันทำงานแล้วนะครับนี่นะครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถดูแลเครื่องปั๊มแรงดันสูงของเราได้นะครับถ้าใครที่เจอปัญหาแบบเนี้ยเวลากดแล้วมันไม่ค่อยแรงนะครับแล้วก็ตัวไมค์ตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับอาจจะขึ้นก็ขึ้นนิดๆนะครับก็เราก็ลองแกะออกมาเช็คล้างทำความสะอาดดูนะครับลักษณะอย่างเงี้ยก็คืออาการของมันมีเศษตะกอนเล็กๆมาอุดตันอยู่ข้างล่างนี่นะครับโอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาน้ำไหลไม่แรงหรือว่าไม่ไหลเลยนะครับลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปให้ช่างเขาซ่อมดูนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ